สวัสดีครับคลิปนี้มาชมวิธีเชื่อมต่อใช้งาน Smart Switch ยี่ห้อ Mubis นะครับตัวนี้เป็นสินค้าที่มาจาก AliExpress นะครับสำหรับตัวนี้ก็เป็น Switch 4 Channel เชื่อมต่อกับแอป EV-Link นะครับเป็นโมเดล EWB4CH เนี่ยนะครับตัวนี้จริงๆแล้วเป็นวงจร4 Channel นะครับที่ผมเคยเอามาประยุกต์ทำนะครับแต่เขามีกล่องครอบมาให้ด้วยสวยงามดีใช้กับตัวกล่องไฟตู้ไฟรางปีกนกได้นะครับที่ก็เป็นดินเรลชนิดตัวนี้ก็เอาไปคล่อมเลยแล้วแกะประกบอย่างเงี้ยครับแค่นี้ก็ใช้งานได้แล้วครับวิธีการเชื่อมต่อก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับเบรกเกอร์ทั่วไปแต่ก็จะแปลกไปนิดนึงนะครับสำหรับเบรกเกอร์ตัวนี้นะครับเราสามารถจ่ายไฟเพื่อเลี้ยงวงจรได้2ชนิดนะครับก็คือ220โวลต์ก็ได้หรือจะตัวนี้5โวลต์ก็ได้เป็นไมโคร USB นะครับวิธีเชื่อมต่อก็จะเป็นฝั่งนี้มีคู่มือมาให้ด้วยนะครับตัวนี้เป็นคู่มือภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีนมี2ฝั่งนะครับตามนี้เลยวิธีเชื่อมต่อก็ง่ายๆนะครับมาดูกันเลยเป็นสินค้าที่มาจากร้าน Mubis นะครับเขาส่งมาให้ทดสอบก็เอามาแนะนำด้วยนะครับวิธีเชื่อมต่อมี2ฝั่งครับฝั่งนี้เป็นฝั่งขาเข้าตัวนี้เป็นปุ่มควบคุมกดค้างเพื่อรีเซ็ตนะครับแล้วก็มีปุ่มเปิดปิดอยู่4ปุ่มควบคุมรีเลย์ข้างใน4ตัว1 2 3 4นะครับการเชื่อมต่อไฟก็ฝั่งนี้เป็นการเชื่อมต่อสวิตช์นั่นเองต่อคอมกับ NO ตัวนี้ normal นะครับในการเชื่อมต่อก็ให้คุณมองว่าตัวนี้คือสวิตช์นะครับก็ผมจะใช้วิธีการเชื่อมต่อโดยการตัวนี้เป็นปลั๊กเสียบกับพอร์ต L ก็คือสีแดงนะครับผมจะให้สีแดงเนี่ยเข้ามายังตัวนี้ซึ่งตามวงจรที่เขาเขียนไว้นะครับตัวนี้เป็น common ก็คือไฟขาเข้านะครับแล้วไฟจะออกตัวนี้ถัดมาที่เป็นเขียนว่า NO เนี่ยนะครับไฟออกจากตรงนี้เพื่อไปหาหลอดไฟครับพอไฟออกไปหาหลอดไฟโดยผมสมมุติว่าตัวนี้ไฟขาออกไปเพื่อออกไปยังปลั๊กตัวนี้แหละนะครับผมเชื่อมต่อให้เข้าใจง่ายแล้วก็ไปหาหลอดไฟแล้วก็กลับมาสีฟ้าตัวนี้เนี่ยครับที่เห็นอยู่คือสาย N ก็ออกมาเชื่อมต่อกลับไปหาปลั๊กเนี่ยครับเท่านี้เองก็พร้อมเสียบนะครับเสียบปลั๊กตรงนี้เพื่อให้ไฟเข้าวงจรฝั่งด้านบนตรงนี้คือชุดที่1ของ Switch K1 นะครับหลังจากนั้นฝั่งนี้เราก็สามารถที่จะจ่ายไฟให้เขาได้ผมทดสอบแล้วใช้ได้ทั้งคู่นะครับแต่ว่าผมจะจ่ายไฟโดย220โวลต์สมมุติว่าอยู่ในตู้ไฟนะครับผมก็จะใช้ปลั๊กตัวนี้อีกตัวหนึ่งเพื่อจ่ายไฟให้กับวงจรนะครับฝั่งด้านนี้ไม่มีขั้วอะไรนะก็220โวลต์รอนี่แหละภายบ้านนี่แหละนะครับเสียบได้เลยนะครับเสียบเข้าไปแล้วก็หมุนน็อตให้แน่นก็เท่านี้นะครับอีกช่องหนึ่งโอเคนี่นะครับตอนนี้ก็พร้อมแล้วหลังจากนั้นเราจ่ายไฟให้กับวงจรครับผมจะเสียบ L ตัวนี้อันนี้เป็นไฟควบคุมวงจรจ่ายให้วงจรก่อนนะครับตอนนี้สังเกตดูจะมีไฟตรงนี้นะครับสีแดงๆเนี่ยสีแดงๆเป็นสถานะกระพริบ3ครั้งหยุดนะครับถ้าเกิดไม่ได้ใช่3ครั้งหยุดคุณก็กดรีเซ็ตค้างไว้เขาจะรีเซ็ตตัวเองเรียบร้อยเลยนะครับตอนนี้เป็นสถานะพร้อมเชื่อมต่อนะครับให้คุณเปิดมือถือขึ้นมาจริงๆตอนนี้ก็เปิดปิดได้แล้วนะครับแต่ว่าเรายังไม่ได้เสียบผมจะเสียบปลั๊กอีกตัวหนึ่งโอเคเปิดปิดได้แล้วนะครับแบบนี้เลยถ้าเกิดว่าจะเปิดพร้อมกันทั้งหมดทุกสวิตช์ก็กดตรงนี้ปิดพร้อมกันเรามาเชื่อมต่อ Wi-Fi ครับตัวนี้จะเชื่อมต่อผ่าน Bluetooth Edge นะครับแต่ง่ายกว่านั้นก็คือถ้าเกิดเราเปิดแอป EV-Link ขึ้นมาตัวนี้เราสามารถกดบวกได้เลยถ้ามือถือเปิดบลูทูธอยู่นะครับเขามี Bluetooth Edge เรียบร้อยสามารถช่วยให้เชื่อมต่อได้ง่ายๆถัดมาใส่ข้อมูล Wi-Fi ครับใส่รหัสแล้วก็ถัดไปสักครู่ถ้าอยู่ในสถานะเชื่อมต่อนะครับเขาจะมี Bluetooth Edge ขึ้นมาให้ตอนนี้รู้สึกว่าไฟไม่ได้อยู่สถานะเชื่อมต่อแล้วครับกดค้างให้กระพริบ3ครั้งหยุดนะครับโอเค3ครั้งหยุดแล้วนะครับเขาก็จะโผล่ขึ้นมาตรงนี้ในการเชื่อมต่อนะครับให้กดเครื่องหมายบวกด้วยนี่นะครับกำลังเชื่อมต่อ
ตอนนี้ก็สถานะกระพริบ3 ครั้งหยุดอยู่นะครับโอเคเชื่อมต่อได้แล้วสถานะไฟตอนนี้เป็นกระพริบเหมือนทำงานอยู่นะครับกระพริบ2 ครั้งแล้วก็หายไปถัดไปครับโอเคไม่เปลี่ยนชื่อนะครับถัดไปไม่แบ่งปันเสร็จสิ้นนะครับผมทดสอบให้ดูประมาณนี้สำหรับตัวนี้ก็มีฟังก์ชันน่าสนใจครับขึ้นมาเป็น4ปุ่มแบบนี้นะครับสามารถที่จะกดเปิดได้เปิดทีละปุ่มครับทุกครั้งที่เรากดจะมีการสั่นวืดๆด้วยนะตารางเวลาครับสามารถเพิ่มตารางเวลาได้นะครับเพิ่มแยกเป็นช่องทางเลยแล้วก็สามารถที่จะกดบวกเพิ่มเหมือนกันมีค่าเท่ากันนะครับถ้าเกิดว่ากรณีที่เรากดไปแล้วเนี่ยปุ่มเพิ่มมันจะหายไปนะครับมันจะเหลือแค่เครื่องหมายบวกอย่างเดียวนะครับโอเคถัดไปตั้งเวลาครับตัวนี้เป็นการตั้งเวลาคนละแบบกันเราสามารถตั้งเปิดปิดได้แบบนี้นะครับเลือกเองได้เลยแล้วก็ถัดไปตั้งเวลาแบบลูปครับเขาจะเป็นคนละแบบอีกอย่างหนึ่งก็คือตั้งเวลาทำซ้ำได้แล้วก็กำหนดเวลาเริ่มเวลาปิดเพิ่มเงื่อนไขอะไรพวกนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ถัดไปเป็นการเปิดทั้งหมดครับตรงนี้กดไปก็ไม่มีผลนะครับปิดทั้งหมดครับกดปิดอีกรอบไม่มีผลอะไรนะครับแล้วก็มาดูปุ่มตั้งค่าการตั้งค่ามีเปลี่ยนชื่ออุปกรณ์นะครับอัปเดตเวอร์ชันกำหนดตำแหน่งแชร์สร้างกลุ่มก็ได้นะครับแล้วก็การควบคุมเชื่อมต่อสายแลนนี้ไม่แน่ใจไม่ได้ใช้ประโยชน์นะครับมี e-link scene นะครับตรงนี้ลองเชื่อมต่อได้สามารถกำหนดซีนเพิ่มเติมใน e-link ได้นะครับให้ทำอะไรเปิดและทำอะไรต่อเนื่องอะไรประมาณนี้นะครับถัดไปเป็น e-link remote ครับคุณต้องมีรีโมทของยี่ห้อ Sonos นะครับช่องทางเข้าใจกดเพื่อเรียนรู้กดตรงนี้เปิดค้างไว้แล้วกดรีโมทย้ำๆปุ่มที่ต้องการของรีโมท Sonos เขาก็จะสั่งงานและเชื่อมต่อกันนะครับแล้วก็ถัดไปการแจ้งเตือนครับการแจ้งเตือนก็เป็นการแจ้งเตือนสถานะเปิดปิดนั่นเองนะครับพอเปิดปิดเขาก็จะแจ้งเตือนเปิดปิดปกติมีแล้วครับเสียงปึ๊ดๆขึ้นมาแล้วครับตรงนี้นะครับแต่ไม่ได้ขึ้นเด้งเหมือน iPhone นะถัดไปข้อมูลการใช้งานคือสถานะทั้งหมดว่าเปิดปิดปุ่มตอนไหนบ้างนั่นเองนะครับแล้วก็การแจ้งเตือนการเชื่อมต่อ Wi-Fi สถานะ Power On ถ้าเกิดไฟดับแล้วไฟมาจะให้เป็นสถานะไหนแต่ละช่องจะให้อยู่ในสถานะเปิดหรือปิดหรือจำครั้งล่าสุดนะครับมีให้เลือกนะครับก็กดบันทึกไปแล้วการตั้งเวลาหน่วงเวลานะครับตัวนี้คือหลังจากที่เราเปิดแล้วก็ให้เขานับถอยหลังปิดในแต่ละช่องนะครับนับถอยหลังกี่นาทีถึงปิดกี่วินาทีถึงปิดอะไรพวกนี้ได้หมดเลยแล้วก็ถัดมาซ่อนปุ่มผมไม่แน่ใจว่าคืออะไรอินเตอร์ล็อกครับอินเตอร์ล็อกก็คือการจับคู่ปุ่มเมื่อปุ่มหนึ่งเปิดให้อีกปุ่มหนึ่งปิดนั่นเองนะครับก็กดเครื่องหมายบวกครับต้องเลือกเป็นคู่นะจัดเก็บเขาก็จะทำงานเป็นคู่เปิดปิดสลับกันนั่นเองนะครับตรงนี้เปิดช่องทางที่1ถ้าเกิดมีการเปิดช่องทางที่2ด้วยให้ช่องทางที่1ปิดเนี่ยครับเปิด1ปิด2เปิด2ปิด1นี่คืออินเตอร์ล็อกจับคู่กันนะครับก็ประมาณนี้ถัดไปครับหมดแล้ว Wi-Fi Setting สามารถเปลี่ยน Wi-Fi ที่ตรงนี้ได้ต้องกดเข้าไปเรื่อยๆนะครับก็มีเพียงเท่านี้ครับสำหรับตัว Switch ยี่ห้อ Mubis นะครับสำหรับตัวนี้ก็วงจรข้างในเชื่อมต่อกับ EV-Link นะครับอยู่คนละฝั่งกับฝั่ง Tuya ฝั่ง Smart Life นะครับตัวนี้ก็เป็นสินค้าที่วางขายใน AliExpress เข้าใจว่าทางร้านน่าจะมีวางขายในหลายแพลตฟอร์มนะครับผมก็มองหาสวิตช์แบบนี้มานานแล้วแต่ก่อนเป็นวงจรนะครับตอนนี้เขาทำบิวออกมาเป็นตัวเคสแบบนี้ใส่ตู้ได้ค่อนข้างสวยเลยครับถ้าเกิดสนใจก็มีลิงก์อยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วคลิปนี้เอามาทำวิธีการเชื่อมต่อแล้วก็เชื่อมต่อ Wi-Fi รวมถึงการตั้งค่าต่างๆมาให้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าน่าจะได้ประโยชน์แล้วก็ซื้อมาใช้ได้เลยถ้าเกิดมีคำถามคอมเมนต์เอาไว้ได้เดี๋ยวผมจะรีบมาตอบให้สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ